ดวงอาทิตย์ร้อนแรงจังเลย ไปต่อไปดวงอาทิตย์ ใช่แล้ว แต่ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังมีปัญหานะสิ ปิยะฟ้าและลุงปรีชาตื่นเต้นกันมาก พวกเขากำลังจะไปผจญภัยอีกครั้งกับรถไฟสายฟ้า ครั้งนี้พวกเขากำลังจะไปดวงอาทิตย์ กับเพื่อนเต้นกับตันมาร์กและดารธนิตแม้แต่นอนลาร์วาก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นดวงอาทิตย์ไกลเซกไปต่อไป ดวงอาทิตย์กับตันมาร์กประกาศเด็กติงต่างส่งเสียงเชียร์พวกเขารอไม่ไหวที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับดาวที่ทำให้โลกอบอุ่น เมื่อรถไฟสายฟ้าเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ อากาศก็ร้อนขึ้นเลยโหดวงอาทิตย์ร้อนแรงจังเลย ฟ้าร้องอุทานพร้อมกับเช็ดเหงื่อบนใบหน้า ใช่แล้วได้แล้วธนิตพูด แต่ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังมีปัญหานะสิ ปัญหาเหรอครับ ปัญหาอะไรครับ เหมือนกับการเอาผ้าห่มหนานมาห่อโลกทั้งใบ โลกกำลังร้อนขึ้นเรื่อย ปัญหาเหรอครับปิยะถามด้วยความกังวลตาโต What kind of trouble ดรัสธนิตอธิบายว่า โลกกำลังร้อนขึ้น นั่นเป็นเพราะก๊าซที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากเกินไปกำลังกักเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์ เหมือนกับการเอาผ้าห่มนามาห่อโลกทั้งใบดรัสธนิตกล่าวโลกกำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆเด็กตีนต่างตกใจ พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าโลกจะร้อนขึ้น พวกเขาชอบเล่นสนุกกลางแดด เราต้องไปคุยกับดวงอาทิตย์ ลุงปรีชาพูด บางทีดวงอาทิตย์อาจช่วยได้ ยินดีต้อนรับข้าเห็นว่าเจ้าพาเพื่อนๆจากโลกมาด้วย พวกเรามาที่นี่เพื่อช่วยครับ คุณดวงอาทิตย์ช่วยหยุดโลกไม่ให้ร้อนขึ้นได้ไหมครับ ข้าพยายามอยู่นะเจ้าหนูแต่โลกปล่อยก๊าซที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากเกินไป มันกักเก็บความร้อนของข้าร ถไฟสายฟ้าลงจอดบนพื้นผิวของดวงอาทิตย์ มันร้อนกว่าที่พวกเขาคิดไว้มาก ดวงอาทิตย์มีใบหน้าที่ร้อนแรงและเสียงดังกึกก้อง ยินดีต้อนรับ เสียงดังก้องของดวงอาทิตย์ข้าเห็นว่าเจ้าพาเพื่อนๆจากโลกมาด้วย เสียงของดวงอาทิตย์ฟังดูเหนื่อยล้าพวกเรามาที่นี่เพื่อช่วยครับปิยะพุทธคุณดวงอาทิตย์ช่วยหยุดโลกไม่ให้ร้อนขึ้นได้ไหมครับ ดวงอาทิตย์ถอนหายใจข้าพยายามอยู่นะ เจ้าหนูมันพูด แต่โลกปล่อยก๊าซที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากเกินไป มันกักเก็บความร้อนของข้าเด็กจริงสับสนก๊าซกักเก็บความร้อนได้อย่างไร นายเป็นไข้ มันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันคือคาร์บอนไดออกไซด์ ฉันควรจะทำให้โลกอบอุ่น แต่ตอนนี้พวกเรามีจำนวนมากเกินไป พวกเรากำลังทำให้โลกร้อนเกินไป น้ำแข็งละลาย น้ำทะเลสูงขึ้น แม้แต่อากาศก็ยังแปรปรวน ทันได้ในนั้นก็มีเสียงหัวเราคิกคัก มันเป็นความผิดของฉันเอง สิ่งมีชีวิตเล็กเต็กที่ทำจากก๊าซปรากฏขึ้น นายเป็นใคร ฟ้าถามฉันคือคาร์บอนไดออกไซด์ สิ่งมีชีวิตนั้นพูด ฉันควรจะทำให้โลกอบอุ่น แต่ตอนนี้พวกเรามีจำนวนมากเกินไป พวกเรากำลังทำให้โลกร้อนเกินไป คาร์บอนไดออกไซด์ดูดซึมน้ำแข็งละลาย น้ำทะเลสูงขึ้น แม้แต่อากาศก็ยังประปรวน เด็กติ้นรู้สึกสงสารคาร์บอนไดออกไซด์ มันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายโลก พวกเราเข้าใจแล้ว พวกเราต้องช่วยลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์บนโลก แต่จะทำอย่างไรดี ดูเหมือนว่าจะมีมากมายเหลือเกิน เราสามารถเริ่มต้นโดยการใช้พลังงานให้น้อยลง เราสามารถปิดไฟเมื่อเราออกจากห้องและถอดปลั๊กเครื่องชาร์จ เราสามารถเดินและปั่นจักรยานให้มากขึ้น แทนการนั่งรถยนต์ ทุกๆอย่างช่วยได้ ขอบคุณที่สัญญาว่าจะช่วยโลก เด็กๆ ดูมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลง ในขณะที่คาร์บอนไดออกไซด์มองอย่างมีความหวังอยู่เบื้องหลัง ตอนที่ 6 กลับสู่โลก กลับสู่การลงมือทำ เด็กๆบอกลาดวงอาทิตย์และคาร์บอนไดออกไซด์และขึ้นรถไฟสายฟ้า พวกเขามีหลายอย่างที่ต้องทำเมื่อกลับไปถึงโลก ทันทีที่พวกเขากลับมาถึง พวกเขาบอกทุกคนที่รู้จักเกี่ยวกับคาร์บอนไดออกไซด์และผลกระทบที่มีต่อโลก พวกเขาอธิบายว่าทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือได้อย่างไร พวกเขาเริ่มต้นแคมเปญที่โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนประหยัดพลังงาน
และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทุกการกระทำมีความหมาย พวกเขากล่าวร่วมกันเราสามารถสร้างความแตกต่างได้ ตอนที่ 7 ก้าวเล็กๆผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ข่าวสารของเด็กเล็กแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนเริ่มปิดไฟใช้น้ำน้อยลงและรีไซเคิลมากขึ้น พวกเขาปลูกต้นไม้ซึ่งช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศขอให้ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศก็ลดลง โลกเริ่มเย็นลง น้ำแข็งหยุดละลาย และระดับน้ำทะเลหยุดสูงขึ้น สภาพอากาศกลับมาคงที่ทุกคนต่างมีความสุขที่ได้ร่วมมือกันเพื่อช่วยโลกของพวกเขา ตอนที่ 8 พลังแห่งการมองโลกในแง่ดี เด็กติงได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าในวันนั้น พวกเขาได้เรียนรู้ว่า แม้ว่าโลกกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ แต่ก็ยังมีความหวังเสมอ ด้วยการทำงานร่วมกันรับผิดชอบ และมองโลกในแง่ดี พวกเขาสามารถเอาชนะความท้าทายใดๆก็ได้ เราต้องเชื่อมั่นในอนาคตที่ดีกว่าปิยะกล่าว แล้วเราต้องทำงานหนักเพื่อทำให้มันเกิดขึ้น เด็กคนอื่นๆเห็นด้วย พวกเขารู้ว่าอนาคตของโลกอยู่ในมือของพวกเขา ตอนที่ 9 การเดินทางของเรายังคงดำเนินต่อไป รถไฟสายฟ้าพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งต่อไป แต่ตอนนี้เด็กที่มีความสุขที่ได้อยู่บ้านบนโลก และทำหน้าที่ปกป้องโลกพวกเขา รู้ว่าการเดินทางสู่โลกที่สะอาด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นั้นเป็นการเดินทางที่ต่อเนื่อง และพวกเขามุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาในทุกย่างก้าวจบบริบูรณ์ out